สุยานเอิร์ธชิปที่จะพาทุกท่านไปยังนครซูริซิตี้เมื่อทุกท่านพร้อมออกเดินทางกันเลยนะครับ Let's go4D cinema, guys. It's like the bubble is near you. I could catch it. Children, there's bubbles. Now, junta to si Priam dire. Look at that. Yeah. Pwede nimo siya makatch. Oh, ginakatch, oh. Si Sayo nagkatch. Yeah. Oh, napoy hangin, guys. Tugnaw kayo, hangin. Oh my gulay. Tingnan yung mga bata. Uy, nataplak. Na. Pasatay lang siya. Ang 4D ba kay murag nasa mo ang naong muagi ang mga object. Wow! Murag po kag naglarga. We are at the top of the tower. So cold because we are up on the mountain at the top. Ready na. หยุดก่อนสนุกกันมามากแล้วเราลืมอะไรกันไปหรือเปล่าเราไปดูอนาคตอีก5 ปีข้างหน้าของเมืองเรากันก่อนดีไหมทำไมหรอนั่นสิ Oh, what happened? ทุกคนลองดูรอบๆสิ He said, everyone, what happened to the city? ดูนั่นในเมืองมีแต่รถติด What happened, Sayan? พิษก็เยอะทำไมขยะเยอะจัง Yeah, there's a lot of garbage. ใช่น้ำก็น่าเหม็นด้วย Have a lot of garbage. Look at the dream city แบบ now. นี้ทุกคนจะอยู่กันยังไงล่ะ Oh หล no. บเร็ว Look at the water. Nah. Oh, the water, the river is so dirty. Have a lot of garbage. สร้างเมืองที่เจริญขนาดนี้ เราต้องนำธรรมชาติกลับมา ใช่เรารีบเห็นธรรมชาติกันเถอะเอาเลยตามนะต้นไม้จงบังการถึงไม่ได้ต้นแค่เนี้ย What happened to the? What happened to the? ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต Yeah, ที่ต้องใช้เว what ลาใน happened การ to เจ the ริญเติบโต plants? งั้นไม่ทันการแล้ว เพราะนายนี่แหละเจ้าตามลบธรรมชาติบ้าไป ถ้าไม่ลบหนูแต้มจะเขียนเมืองได้เหรอ เธอก็มีส่วนด้วยนะ หยุดแล้วดูนี่สิหนูเต้มและเจ้าตามควรคำนึงถึงสมดุลการใส่ใจสร้างเมืองที่ใช้พลังงานสะอาดจากลมน้ำและแสงอาทิตย์การสร้างระบบการเดินทางสาธารณะที่ครอบคลุมสะดวกสบายเพื่อลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวรวมถึงการทิ้งและแยกขยะที่ถูกต้องเพื่อนำไปกำจัดและง่ายต่อการนำไปใช้เป็นพลังงานชีวมวลสำคัญต้องไม่ลืมพื้นที่สีเขียวที่จะเป็นปอดในเมืองอีกด้วย So cold. นี่เอง แต่พวกเรายังมีโอกาสที่จะกลับไปแก้ไขมัน จริงเหรอ ใช่ แต่ต้องขอแรงน้องๆมาช่วยกันแล้วนะพลังคิสพาวเวอร์จากน้องๆจะช่วยก่อกู้อนาคตของพวกเราได้ help ถ้า in ทุก the คนช่วยกันวาดและ future. ปั้นเมืองอย่าง Help ถูกต้อง clean. อนาคตที่น่าอยู่ก็จะกลับมา พวกเรากลับไปแก้ไขกันเถอะออกเดินทาง Let's go Finish. We're done.